สวัสดีค่ะสำหรับปัญหาของคุณผู้หญิงวันนี้นะคะ เราจะมาพูดเกี่ยวกับสัญญาณเตือนอาการมดลูกอักเสบค่ะมดลูกอักเสบเป็นอีกหนึ่งอาการนะคะที่ผู้หญิงเรามักจะเป็นกันบ่อยครั้งพบในผู้หญิงที่อยู่ในวัยมีประจำเดือนค่ะส่วนมากเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียในช่องคลอดจนลามขึ้นไปยังโพรงมดลูกค่ะทำให้เกิดการอักเสบของเยื่อบุโพรงมดลูกได้ หรือถ้าลามไปยังท่อรังไข่นะคะ อาจทำให้เกิดอาการปีกมดลูกอักเสบได้ค่ะ ใครบ้างที่เสี่ยงต่อการเป็นมดลูกอักเสบค่ะ คนที่เสี่ยงต่อการเป็นมดลูกอักเสบ เช่น ผู้หญิงที่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆนะคะ มีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุน้อยๆมีเพศสัมพันธ์ขณะมีประจำเดือน การคุมกำเนิดด้วยห่วง รวมถึงการเข้าห้องน้ำสาธารณะค่ะ หรือการส่วนร้างช่องคลอดบ่อยๆ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้นะคะ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการติดเชื้อในช่องคลอดได้ง่ายขึ้นค่ะ เรามาเช็คกันเลยดีกว่านะคะว่าเรามีอาการมดลูกอักเสบหรือไม่ค่ะ เรามาดูสัญญาณเตือนของอาการมดลูกอักเสบว่ามีอะไรบ้างค่ะ 1. ปวดท้องน้อยแบบหน่วงๆตลอดเวลาช่วงหลังวันหมดประจำเดือนนะคะ 2. ปวดท้องบางคนอาจมีอาการปวดเสียดๆเป็นๆหายๆแต่บางรายนะคะอาจมีอาการปวดมากจากมดลูกอักเสบเฉียบพลันได้ค่ะ 3. มีอาการท้องอืดแน่นหรือท้องเสีย 4. รู้สึกอ่อนเพลียและปวดบริเวณอุ้งเชิงกรานค่ะบางรายนะคะอาจปวดร้าวไปถึงหลังได้ค่ะ 5. มีอาการปวดหัวคลื่นไส้อาเจียน 6. อาจมีไข้สูงหนาวสั่นได้ค่ะ 7. ตกขาวมีกลิ่นเหม็นมีสีเหลืองหรือสีเขียวหรืออาจมีเลือดปนออกมาได้ค่ะ 8. ปัสสาวะแสบขัดเวลามีการเบ่งปัสสาวะหรือเบ่งอุจจาระนะคะจะรู้สึกปวดได้ค่ะ 9. เจ็บหรือมีเลือดออกขณะมีเพศสัมพันธ์สาวๆคนไหนนะคะที่มีอาการดังกล่าวมาควรรีบไปพบแพทย์เพื่อได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีค่ะหากปล่อยทิ้งไว้นะคะอาจทำให้เกิดมดลูกอักเสบเรื้อรังได้ค่ะและอาจจะรักษาให้หายได้ยากขึ้นนะคะซึ่งในปัจจุบันนะคะผู้ที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับมดลูกมีจำนวนมากขึ้นแล้วก็หันมาพึ่งในสมุนไพรโดยเฉพาะสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนที่สามารถดึงกระชับมดลูกให้เข้าอู่ค่ะเมื่อมดลูกหดตัวกระชับเข้าอู่ของเสียที่อยู่ภายในมดลูกนะคะก็จะถูกขับออกมาด้วยแล้วก็ไหลออกมาทางช่องคลอดค่ะอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับสมุนไพรสกัดจากธรรมชาติ 100% ของผู้หญิงที่ใส่ใจดูแลสุขภาพภายในและสำหรับผู้ที่เคยรับประทานผลิตภัณฑ์โจเอลนะคะตอนนี้ได้เปลี่ยนแบรนด์เป็นไท่ผิงซึ่งเป็นสูตรเดิมของโจเอลที่ทานแล้วเห็นผลในเรื่องเกี่ยวกับมดลูกเป็นอย่างดีค่ะและเพื่อเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะทางบริษัทได้มีการเพิ่มส่วนผสมของสารสกัดให้เข้มข้นยิ่งขึ้นและเห็นผลชัดเจนกว่าเดิมในราคาเดิมค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหามดลูกโตมดลูกอักเสบตกขาวมีกลิ่นปวดท้องประจำเดือนแนะนำผลิตภัณฑ์ไท่ผิงช่วยคุณได้ค่ะซึ่งมีส่วนผสมที่เข้มข้นไท่ผิงเป็นตัวช่วยในการแก้ปัญหาเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีและเห็นผลชัดเจนค่ะ เพียงรับประทานไท่ผิง2แคปซูลก่อนนอนวันละครั้งเท่านั้นนะคะในระยะเวลาไม่นานคุณจะมีสุขภาพภายในที่ดีขึ้นปัญหาเกี่ยวกับมดลูกและปัญหาภายในสตรีจะหมดไปค่ะมดลูกจะเข้าอู่ภายในจะกระชับมีผิวพรรณที่สดใสเปล่งปลั่งขึ้นไร้สิวฝ้ากระดูจางลงและมีออร่าอย่างเห็นได้ชัดเจนค่ะคุณจะสัมผัสได้ด้วยตัวคุณเองนะคะดังนั้นไม่แปลกใจเลยค่ะ เมื่อคุณรับประทานผลิตภัณฑ์ไท่ผิง โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่มีปัญหาภายในหรือการอักเสบของมดลูกมายาวนานนะคะ คุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นจนคุณสัมผัสได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ